นะครับที่มีโอกาสได้มาเยี่ยมบ้านของป๊อปนะครับครับดีใจเหมือนกันครับครับติดตามคุณแก๊ปมานานโอ้ขอบคุณมากนะครับครับผมก็บ้านของป๊อปเองเนี่ยจะตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่าเหมือนมีบ้านของญาติหลายๆหลังอยู่ร่วมกันใช่ไหมครับใช่ครับถ้าให้ป๊อปเล่าถึงความสัมพันธ์หรือว่าพูดถึงบริบทของพื้นที่นิดนึงได้ไหมครับว่าการที่เราต้องอยู่ร่วมกันกับญาติๆแบบนี้เนี่ยมันมีความรู้สึกยังไงบ้างแล้วแน่นอนพี่เชื่อว่ามันต้องส่งผลต่อการที่เราจะสร้างบ้านหลังนี้ใช่ใช่คือในหมู่บ้านนี้ก็มีทั้งหมดประมาณ11ครอบครัวครับเพราะว่าเรามีคุณทวดมีลูก11คนคืออยากให้ลูกหลานอยู่ด้วยกันแกก็แบ่งแปลงก็คือจะใช้ถนนตรงนี้เป็นเหมือน public space เลยก็คือจะวิ่งเล่นกันเล่นซ่อนแอบเล่นทุกอย่างด้วยกันบนถนนหมดเลยจริงๆต้องบอกว่าข้อดีอย่างหนึ่งในการที่เรามาอยู่เหมือนภายในหมู่บ้านของเครือญาติเนี่ยตัวบ้านเองมันก็ไม่จำเป็นต้องปิดทึบมากใช่ไหมฮะสามารถจะเปิดเพื่อเชื่อมโยงกันได้และนั้นก็คือถือว่าเป็นหนึ่งโจทย์สำคัญที่เราตั้งเอาไว้เลยใช่ครับก็คือเรื่องแรกคือเรื่องกับถนนเนี่ยแหละเพราะว่าคือเราอยากให้เหมือนตัวบ้านเนี่ยมันมีการสื่อสารบางอย่างกับถนนเพราะว่าถนนมันเป็นเหมือนเมนของบ้านนี้คือคนส่วนใหญ่ก็จะใช้ใช่ไหมฮะครับตอนเช้าก็จะมีคนออกมาวิ่งแล้วหรือว่าช่วงเย็นก็จะมีพาผู้สูงอายุออกมาเดินมีเด็กออกมาวิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีมุมนึงของบ้านเลยที่เหมือนป๊อปจะเจาะเป็นช่องเปิดไว้ที่สามารถมองมาแล้วก็เห็นถนนเมนตรงนี้นี่แหละใช่ซึ่งจริงๆนอกจากการมองผ่านช่องเปิดแล้วเนี่ยมันก็จะมีระเบียงที่เราสามารถจะออกมาแล้วก็เชื่อมโยงกับถนนนี้ได้ด้วยใช่ครับใช่ก็คือหลักคิดก็คือว่าเราพยายามที่จะหาแกนใดแกนหนึ่งที่บ้านจะเปิดได้ตลอดเวลาแล้วเปิดได้กว้างๆหน่อยครับก็น่าจะเป็นแกนที่เป็นถนนเส้นนี้ครับเพราะว่าคือทุกคนเขาก็จะมีส่วนของตัวเองครับแล้วเขาก็จะปลูกต้นไม้กันอยู่แล้วก็จะมีพวกต้นไม้ที่อยู่มาตั้งแต่สมัยเราเด็กๆด้วยก็เลยเลือกเป็นมุมหลักที่เปิดเป็นตัวกระจกใหญ่ด้านนั้นนะฮะถนนเมนตรงนี้เนี่ยมันมีความร่มรื่นนะมันมีความเป็นอุโมงค์ต้นไม้เหมือนกันนะฮะครับแล้วก็เป็นหนึ่งวิวที่ดีเลยที่สำคัญรู้สึกได้เลยว่ามันก็เล่าความสัมพันธ์ของพื้นที่นี้ได้เพราะสุดท้ายคือผมว่ามันจะมีความเป็นหมู่บ้านที่สวยงามคือแบบแต่ละคนทำหน้าบ้านให้สื่อสารลงมาที่พื้นที่ตรงกลางเดี๋ยวจะให้ป๊อปพาไปดูหน้าบ้านกันหน่อยนะครับได้ครับนี่ก็มาถึงบ้านของป๊อปแล้วนะครับครับจากแต่เดิมที่บอกว่าเป็นบ้าน2ชั้นพอเราสร้างใหม่นี่ก็ขึ้นมาเป็นแบบ3ชั้นบ้านทรงสูงเลยนะฮะเพราะว่าจำนวนคนเยอะขึ้นนะครับก็เราก็มีลูกด้วยแล้วก็มีสเปซที่ทำสำหรับน้องไว้ด้วยอีกวิงนึงแล้วก็ของคุณพ่อคุณแม่เขาก็จะอยากให้เขาเทคที่ชั้น1ทั้งหมดแล้วก็มี common space สำหรับลูกหลานอะไรเงี้ยมาเพิ่มเติมขึ้นแต่ว่าในพื้นที่85ตารางวาใช่ไหมฮะ85ใช่พื้นที่ใช้สอยไม่ได้เยอะในบ้านนี่ประมาณเท่าไหร่ถ้าตอนนี้ก็ประมาณเกือบ600ฮะถ้ารวมเทอร์เรสรวมอะไรด้วยใช่ก็ถือว่าเป็นบ้านที่ไซส์ใหญ่ขึ้นมาเลยครับโอเคทีนี้อยากจะเริ่มให้ป๊อปพูดถึงเรื่องของการออกแบบ exterior แล้วก็การออกแบบในส่วนของชั้น1ตรงนี้ฮะซึ่งป๊อปจะมีเล่าให้พี่ฟังเลยว่าอยากจะให้มันเกิดความเชื่อมโยงกันระหว่างบ้านของเรากับญาติใช่กับญาติเพราะว่าคือเรามีความเป็นมิตรกันอยู่เปิดเข้าหาถนนได้ค่อนข้างมากหน่อยถ้าจะเห็นจากสเกลของรั้วกับหน้าต่างชุดนี้ครับคือความจริงการเปิดของหน้าต่างที่ปะทะถนนเนี่ยคือก็กว้างเลยคือปกติเราอาจจะทำไม่ได้ในกรุงเทพแต่เราก็ด้วยสภาพของความเป็นอยู่ตรงถนนเส้นนี้ที่แกนถนนเส้นนี้ก็จะเดินไปที่ต้นโพของหมู่บ้านนะครับที่บอกคุณแก๊ปว่าเป็นต้นไม้เหมือนต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านอยู่กันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็มีงานบุญงานอะไรก็จะเดินไปทางนู้นกันเราก็เลยทำหน้าต่างที่กว้างเลยฮะแล้วก็ถ้าเดินช่วงเย็นๆแสงร่มๆหน่อยเราจะมองทะลุเข้าไปเห็นตัวบ้านได้ซึ่งข้างในก็จะเป็นเขาไม่ได้เป็น living เป็นทะลุไปถึง dining อะไรอย่างเงี้ยเลยนะใช่ฮะแล้วคือบ้านนี้ก็จะดีไซน์ว่าแบบเราสามารถไหลจากสเกลถนนนะครับเข้าไปเปิดเข้าไปปุ๊บเจอ common space ได้เลยฉะนั้นเวลาที่จะเหมือนเพื่อนมาหาหรือรวมตัวกันเนี่ยเราคือมันจะมีเซนส์ว่าเราแบบเป็นเวลคัมแล้วก็ไม่เกรงอะครับจะรู้สึกว่าแบบข้างในมีอะไรเห็นว่าใช้ชีวิตยังไงอยู่ครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามันเป็นข้อดีของการที่เราอยู่ในหมู่บ้านที่เป็นญาติๆด้วยกันนะเลยสามารถทำโอ้โหเป็นแบบหน้าต่างบานใหญ่มากๆแบบนี้ได้บานใหญ่ฮะแล้วก็สเกลของรั้วด้วยครับรั้วตรงที่อิฐตรงนี้ใช่ไหมฮะใช่ฮะระดับของมุมมองสายตาเราอยู่ประมาณ1.50 อย่างเงี้ยเราก็เลยทำรั้วให้แตะที่ระดับ1.50 คือเป็นระยะที่แบบถ้าเรานั่งอยู่ข้างในเรายังได้ความ private
ครับ แต่ว่าถ้าเดินผ่านแล้วเขย่งเท้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือเขายังอาจจะแบบทักทายเราเห็นว่าใครเดินไปเดินมาครับบางทีอย่างคุณยายเขาก็จะเดินมาจากบ้านหลังเนี้ยแล้วก็มีไม้เท้ามากับผู้ดูแลเขาจะมาทานข้าวที่บ้านทุกวันตอนเที่ยงทีเราก็จะเห็นใครมาใครไปเตรียมตัวต้อนรับอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้คือประโยชน์ของการทำรั้วเมน50บางทีแบบแค่เช็คอยู่ไหมมาเล่นด้วยกันหรือเปล่าใช่ใครอยู่ไหมหรือใครเดินมาแล้วเราอยากเดินไปหาแล้วบางทีเราก็วิ่งออกไปหาเห็นพอดีอย่างเงี้ยแล้วก็เดินออกไปหาเขาคุยกับเขาซึ่งความจริงเรื่องพวกนี้มันเรื่องเล็กน้อยเหมือนเล็กน้อยแต่ว่ามันจะสร้างเหมือนพฤติกรรมให้เราเชื่อมโยงมันจะเป็นพฤติกรรมซ้ำๆที่ดีอะไรอย่างเงี้ยจริงครับเห็นด้วยครับอย่างน้อยคือมันมีความต่างแน่แค่เรื่องความสูงนะเขาจะมองเห็นเขากล้าจะเขย่งกล้าจะเรียกแต่ถ้าสมมติเราทำปิดบังมันเหมือนเราก็ปิดตัวเองไว้ก่อนแล้วอย่างนี้นะครับแล้วก็ไหนมุมนี้นะอยากให้พูดถึงต้นสนแกเรียด้วยเลยได้ไหมครับก็คือความจริงตัวสนเกเบเรียเนี่ยรูปทรงมันจะคล้ายร่มเนาะครับคือเราแค่อยากจะให้มันมีความเหลื่อมไปที่เนื้อของถนนนิดนึงเพื่อให้มีความรู้สึกเหมือนมันเป็นเชลเตอร์เป็นมีร่มเงาลงที่ตัวถนนบ้างฮะแล้วเวลาเราเดินเข้าช่วงนี้ก็จะดีไซน์เป็นทางเดินเป็นสเต็ปเข้าเราก็จะแบบเดินผ่านซุ้มต้นไม้นิดหน่อยครับผมครับแล้วก็ถ้าต่อเนื่องมาถึงด้านบนตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีการดีไซน์เป็นระเบียงของชั้น2ไว้นะใช่ครับใช่ครับก็สเกลระเบียงผมว่าสำคัญเพราะว่าคือความจริงระเบียงเนี่ยมันทำหน้าที่ว่าถ้าเราวางสเกลไว้ในสเกลที่ประมาณสัก 3-4 เมตรใกล้กับถนนเนี่ยมันจะเหมือนสร้างชีวิตให้กับถนนได้ด้วยครับก็เลยใช้พื้นที่ระเบียงตัวเนี้ยมาแปะไว้ที่หน้ากากของบ้านครับส่วนหนึ่งก็คือเป็นการคืนวิวให้กับถนนอีกส่วนหนึ่งก็คือดึงตัวเราที่อยู่ในสเกลของชั้น2เนี่ยออกมาที่ขอบนิดหน่อยเพื่อจะรู้สึกถึงสเปซของทั้งหมดนอกจากบ้านเราบ้างซึ่งระเบียงชั้น2ก็จะมีเป็นพื้นที่ปลูกผักสวนครัวกับพื้นที่ที่เหมือนเป็นสวนที่สร้างวิวให้จากมุมมองภายนอกมองเข้ามาด้วยครับแล้วก็เห็นว่าความตั้งใจในการที่จะปลูกเฟื่องฟ้าตรงนี้ก็คือตั้งใจให้มันเหมือนเป็นจุดนึงที่นำสายตาเวลาคนขับรถเพราะว่าบ้านผมอยู่ตรงคอร์เนอร์พอดีครับฉะนั้นเราก็อยากให้มุมที่เป็นมุมแกนของเพื่อนบ้านเวลาเขาเข้ามาเขาได้เห็นอะไรที่มันสวยๆงามๆนิดนึงฮะเฟื่องฟ้านี่ถ้าเป็นหน้าแรงก็จะออกดอกสีส้มสีแดงสีเหลืองเต็มไปหมดเลยทีนี้ถ้าเกิดให้ป๊อปพูดถึงตัวของ exterior design ครับก็จะเห็นว่ามันเป็นบ้านสีขาวเรียบๆเลยแล้วก็มีช่องแสงเนี่ยด้านบนก็จะไม่ได้เยอะมากไม่เยอะตัวช่องเปิดทุกช่องที่เจาะคือเราไม่ได้เจาะแบบว่าเน้นความกว้างโล่งอะไรอย่างนี้มากเราจะมี intention ในการเจาะเป็นจุดๆว่าเราเจาะทำไมแล้วก็เปิดเท่าที่จำเป็นนะฮะเพราะว่าคือเราอยากจะ control แสงให้ไม่จ้าเกินไปฉะนั้นเราจะเอาแสงจากทิศเหนือเป็นหลักคือความจริงแสงเหนือเนี่ยมันจะโทนออกฟ้าละมุนใช่ไหมฮะก็คือด้านหน้าบ้านตรงนี้นี่เลยครับก็เลยจะเป็นตัวแกนหลักอันนั้นที่เป็นช่องเปิดที่ใหญ่ใช่ที่ใหญ่ตัวอาคารเนี่ยเราไม่ได้เดคอเรทอย่างที่เห็นก็คือใช้เน้นการทาสีขาวนี่ก็มีการคัดเลือกนะว่าควรจะเป็นขาวโทนไหนนะจะเลือกนึกนานหน่อยซึ่งอันนี้ก็เป็น8260แล้วครับคือเขาเหมือนเป็นค่ากลางไม่ได้ตกไปทางโทนเหลืองหรือโทนคูคืออยู่กลางๆการที่มันอยู่กลางๆคือเวลาที่แสงธรรมชาติมาแล้วเปลี่ยนไปตามวันมันจะดูดซับแสงได้ค่อนข้างเป็นธรรมชาติและดูละมุนตาคือมันจะไม่หนักไปทางครีมไม่หนักไปทางอะไรทางนั้นจะค่อนข้างเป็นขาวที่ขาวคือขาวเนี่ยจะคล้ายๆที่สวีเดนฟินแลนด์ใช้ทาบ้านนะครับก็เลยใช้สีนี้เป็นหลักแล้วก็ใช้กับหลายโครงการมากส่วนใหญ่ถ้าเป็นสีขาวก็จะสเปคเป็นโทนนี้ใช่ครับแล้วก็วิธีคิดแบบนี้ก็ไม่ต้องไปตกแต่งหน้าตาอะไรมากคือเราเน้นการเจาะช่องเปิดการมองหรือเป็นเน้น experience เน้น experience ที่ช่องเปิดส่งเราไปหามันก็เป็นวิธีดีไซน์ที่โอเคที่ออฟฟิศใช้อยู่ครับแล้วอย่างส่วนของหลังคาล่ะฮะส่วนใหญ่เราต้องเซอร์วิสหลังคาเยอะทีนี้บ้านผมก็หลังคาผมก็ค่อนข้างสูงนะฮะเราก็เลยใช้ว่าเราตีฝ้าที่เป็นอลูมิเนียมคอมโพสิตไปที่ตัวแปรเลยฉะนั้นมันจะไม่มีแกปหรือไม่มีความโปร่งอยู่ฮะก็ฉะนั้นตัวโครงสร้างก็จะ expose ออกมาเราก็จะไม่ต้องไปดูแลพื้นที่ใต้ฝ้าอะไรมากแล้วก็ตัวฝ้าเนี่ยทำด้วยคอมโพสิตเลยก็ไม่ได้เป็นยิปซัมนะฮะก็อยากจะให้อยู่ยาวๆโลเมนเทนแนนซ์แข็งแรงใช่ให้โลเมนเทนแนนซ์ครับส่วนหลังคาก็คือเป็นเมทัลชีทเป็นเมทัลชีทครับ
หนึ่งวัสดุที่เห็นป๊อปมีการเลือกใช้ก็คืออิฐนะครับซึ่งมันมีสตอรี่ที่เชื่อมโยงกับบ้านเดิมด้วยใช่ไหมเพราะว่าคือบ้านเดิมอ่ะผนังด้านหนึ่งทางด้านทิศตะวันออกครับเมื่อก่อนมันจะเป็นอิฐโชแนลทั้งหมดเลยทีนี้เหมือนเราก็อยู่กับมันมาตั้งแต่เด็กเราจะคุ้นเคยมันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นธรรมชาติดีฮะความสีไม่เท่ากันของอิฐแล้วก็ความคราฟของอิฐแต่ละก้อนที่มันไม่แข็งเกินไปมันทำให้ดูอบอุ่นอิฐตัวนี้ก็จะเป็นอิฐที่ไม่ได้เผาด้วยกระบวนการใช้เครื่องครับก็ยังเผาอยู่เป็นเตาอยู่ฉะนั้นจะได้ความดิฟของสีที่ไม่สม่ำเสมอกันนะครับก็จะเห็นความเป็นธรรมชาติแล้วก็เราก็เคลือบด้วยคล้ายๆกับตัวเป็นนาโนที่ซึมลงไปในตัวเนื้ออิฐไม่ได้เป็นฟิล์มที่ผิวของอิฐนะครับฉะนั้นมันจะยังรักษาสภาพผิวของตัวอิฐได้อยู่ไม่มีฟิล์มแล้วก็ตัวมอร์ตาร์เนี่ยเราก็ผสมเองด้วยปูนขาวแล้วก็ผสมตัวสีของทรายเข้าไปนิดหน่อยให้มันออกขาวๆเหลืองๆไม่ออกเทาเกินไปครับมันรู้สึกดูขาวกว่าปกติใช่จะขาวกว่าปกติหน่อยฮะอีกอย่างนึงที่พอสังเกตแล้วก็คือตอนแรกก็คิดว่ามันจะมีประตูรั้วสำหรับรถเข้าไหมจริงๆคือไม่มีเลยใช่ไหมไม่มีเลยก็คือเราเปิดหน้าบ้านอย่างนี้ใช่เราพยายามจะไม่ต้องทำรั้วแล้วก็คือเหมือนกับมีความรู้สึกแบบเวลคัมอะครับคือเราสามารถเปิดได้มากกว่าในหมู่บ้านแบบนี้ที่เป็นหมู่บ้านแบบครอบครัวขยายญาติกันหมดใช่เป็นญาติกันหมดใช่ครับทีนี้ถ้าให้ลงดีเทลถึงพื้นที่ส่วนจอดรถนิดนึงครับมีการดีไซน์ไว้ยังไงบ้างแล้วก็มีฟังก์ชันเก็บของอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมใช่ฮะก็ความจริงหน้าบ้านตรงนี้คือเราอยากจะให้มันคอมแพคที่สุดไม่ได้แบบมีพิธีรีตองมากอย่างตู้ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตู้รองเท้าอยู่2ยูนิตแล้วก็จะเป็นตู้สำหรับสายชาร์จEV ครับแล้วเราก็จะทำทางที่เป็นทางเซอร์วิสของแม่บ้านไว้ด้านขวาครับก็สามารถเดินเชื่อมไปที่ส่วนครัวเวลาจะไปซ่อมไปอะไรก็จะเข้าทางนี้ส่งแก๊สส่งอะไรแล้วก็เป็นแม่บ้านเข้าส่วนเราก็จะเข้าประตูนี้ครับผมโอเคครับงั้นเดี๋ยวให้ป๊อปพาเข้าไปได้ครับเข้ามานี่เราเจอกับส่วนของโถงตรงนี้มันเป็น triple volume เลยนะครับ3ชั้นเลยใช่ครับพิเศษหน่อยครับถือว่า space พิเศษมากๆนะครับแล้วก็มันก็เชื่อมต่อกับโถงบันไดไปด้วยเลยนะฮะพื้นที่ตรงนี้จะเป็น common space ครับตอนแรกที่เราคิดคือ common space ของเราเนี่ยมีแนวนี้กับแนวนี้เพราะว่าคือแนวนี้เนี่ยมันทำหน้าที่คล้ายๆแบบหัวใจของบ้านที่คนน่ะสามารถมองลงมาที่พื้นที่ common ได้อยู่ฉะนั้นเวลาที่เรามีกิจกรรมบางอย่างที่อาจจะเหมือนเชื่อมกันได้เนี่ยบางทีเราเปิดมาหากันได้อย่างเช่นอย่างลูกชายซ้อมเปียโนหรือมีวันเกิดขึ้นไปเล่นเปียโนอะไรเงี้ยเปิดมาแล้วตรงนี้ก็นั่งกันอยู่อะไรเงี้ยเขาก็จะคือมีวิธี cross ขึ้นไปข้างบนเหมือนกัน common space ก็คือมีปล่องนี้กับตัวนี้ฮะจะเห็นว่าลักษณะของการวางแปลนเนี่ยมันก็คือเป็น open plan เชื่อมโยงกันหมดเลยนะฮะแล้วก็มี livingตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง living เหมือนกันใช่ไหมเป็น living ที่สบายๆหน่อยแบบมัลติหน่อยมัลติกว่าตรงโซนนั้นจะเป็นเหมือน living หรือคุยกับแขกจะเป็นรับแขกนะครับส่วนช่วงนี้ก็คือจะนั่งกองกันแล้วก็ใช้พื้นที่หลากหลายหน่อยครับมีมุมเด็กมีมุมผู้ใหญ่มุมเพื่อนเรียบร้อยนั่งกองกันได้หลายคน10-20 คนก็รับได้ครับแล้วก็ไหลต่อเนื่องไปที่ dining นะครับถ้าจะกินข้าวก็จะเริ่มขึ้นไปที่โต๊ะแต่ส่วนใหญ่ก็จะมากองตรงนี้ฮะแล้วก็เข้าไปนั่งที่โต๊ะอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตรงนี้มีประตู1บานอันนี้คือเป็นห้องของคุณแม่คุณพ่อครับใช่ก็เป็นประตูที่แบบสวยที่สุดตั้งใจทำที่สุดเนาะอันนี้ก็เหมือนเราทำให้ประตูมันดูพิเศษหน่อยแล้วก็ตำแหน่งนอนก็คือจะอยู่ถ้าสังเกตคือเราคิดยาวเลยว่าเวลาไปมาในช่วงที่เขาจะส่งอยู่กันเนี้ยก็คือจะให้สะดวกฮะฉะนั้นการเข้าออกบ้านจะค่อนข้างสะดวกมากแล้วก็จะเห็นว่าบ้านเนี่ยไม่ได้มีสเต็ปมากนักครับไม่ได้มีบันไดหลายขั้นมากแล้วก็ให้เขาอยู่ที่คอมมอนเพราะว่าจะได้เจอลูกๆหลานเจอเปิดประตูออกมาก็เจอเด็กๆเจออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนเช้ามาก็จะถามหาหลานแหละก็ลงมาเล่นอย่างเงี้ยครับก็สะดวกเขาด้วยครับผมแล้วจริงๆป๊อปเองก็บอกว่าตำแหน่งของห้องนอนคุณพ่อแม่ก็ตั้งใจให้เป็นตำแหน่งเดียวกับห้องของบ้านเดิมเลยบ้านเดิมก็อยู่ตรงนี้แหละครับใช่งั้นฉะนั้นความคุ้นชินก็จะไม่ได้เปลี่ยนไปมาก
ครับผมมันเป็นเหมือนดีเทลที่พี่ว่ามันมีความละเอียดดีนะที่เวลาเขารู้สึกการกลับเข้ามาอยู่แล้วมันเป็นแบบที่เดิมของเขาอะไรเงี้ยใช่ก็เหมือนเซนส์เราอยู่มา 10-20 ปีเราก็พยายามจะมีอะไรบางอย่างที่คล้ายๆเดิมอยู่บ้างฮะป๊อปพามาดูมุมนี้นะครับก็คือเป็นมุมนั่งเล่นกับรับแขกใช่ครับรับแขกนั่งคุยกันประมาณนี้ฮะจะเป็นลิฟวิ่งที่มีความฟอร์มอลนะฮะแต่ว่าไฮไลท์ก็คือมุมนี้เนี่ยฮะที่เราจะเห็นว่าเลือกใช้เฟรมเป็นแบบกว้างๆเหมือนเกือบจะพาโนรามาเลยนะฮะใช่ครับตรงนี้มองไปเนี่ยนอกจากเราเห็นสวนแล้วเนี่ยก็จะเห็นความเคลื่อนไหวถ้าเกิดว่ามีญาติเยอะใช่ครับไม่ผ่านมาใช่ครับจะเห็นสวนไซเกาหลีของบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยใช้เป็นแบ็กกราวด์ครับตัดกับต้นเกวาเลียแล้วก็แสงเวลาช่วงเช้าเขาจะลงอย่างเงี้ยครับเขาจะค่อนข้างสวยเพราะว่าตัวใบเขาจะต้องแดดหน่อยผมรู้สึกว่าบรรยากาศดีแล้วมันก็มีความแบบเล่าเรื่องความสัมพันธ์ที่ป๊อปพยายามจะสร้างให้เกิดขึ้นระหว่างข้างในกับข้างนอกใช่แล้วก็เป็นทิศเหนือด้วยครับก็แดดก็ไม่เข้าครับผมแล้วก็จะเห็นหน้าต่างที่เราใช้อันนี้คือจะเป็นหน้าต่างที่เป็นชุดบานเลื่อนไม้จริงสามารถเลื่อนเปิดได้บานใหญ่เลยครับแล้วก็รั้วอิฐที่เราคุยกันว่าสูงประมาณสักเมตร50นะฮะใช่ครับใช่แล้วก็จะไม่ได้ปิดกั้นจากข้างนอกซะทีเดียวครับอีกอย่างก็คือเรื่องของสวนอันนี้บอกว่าคุณแม่เป็นคนจัดเองเลยคุณแม่เป็นคนชอบต้นไม้มากชอบสวนอังกฤษสวนออสเตรเลียประมาณนี้ครับไม้พุ่มน่ารักก็จะเห็นว่าเขาก็จะโปรยหลากหลายพันหน่อยฮะให้ดูเหมือนป่าหน่อยจริงๆพอมาอยู่ในมุมนี้เนี่ยส่วนหนึ่งที่อยากพูดถึงก็คือเรื่องของความรู้สึกหรือว่าการรู้เรื่องของ space ค่ะอย่างเมื่อกี้เราอยู่ตรงtriple volume เนี่ยความสูงมัน3ชั้นเลยก็ประมาณ8 เมตรกว่าแต่พอเข้ามาภายในส่วนของ living หรือแม้แต่กระทั่งตรง dining เองเนี่ยความรู้สึกของพี่ตอนแรกถ้าเกิดว่าย้อนไปดูรูปที่ป๊อปถ่ายมาเนี่ยพี่รู้สึกว่าบ้านดูสเกลน่าจะไม่ใหญ่มากแต่พอมาอยู่จริงมันดูโปร่งกว่าที่คิดนะฮะอันนี้ความสูงจะอยู่ที่อันนี้ 2.9 เมตร 2.9 นะครับแล้วก็ตัวฝ้าก็เหมือนทำให้มันเป็นโค้งร้อนด้วยใช่ครับก็คือเราอยากให้ความโค้งมนเนี่ยมันรีเฟล็กอยู่ที่สเปซบางส่วนแล้วก็คือเข้าใจว่าด้านล่างถ้าโค้งก็อาจจะจัดเฟอร์ยากจัดอะไรแล้วก็คิดว่าฝ้าเนี่ยเป็นอะไรที่น่าเล่นเหมือนกันก็เป็นจุดเดียวที่เป็นงานอินทีเรียเดคอเรทในบ้านซึ่งอินสไปร์ก็อาจจะมาจากบ้านยุโรปสมัยก่อนที่เขามีการหล่อพื้นด้วยตัวคานทีๆแล้วเขาเอาคล้ายๆอิฐอะฮะที่เป็นโค้งๆมาลองใช่ไหมฮะครับเราก็เคยเห็นดีเทลพวกนี้อยู่ก็เลยอยากเอาลองมาใช้ตอนแรกจะหล่อจริงเลยฮะแต่ว่าคือความจริงเราทำคานแค่2 อันก็พอมันก็เลยกลายเป็นดีเทลคล้ายๆใช้ตัวไม้ที่กรุเป็นอินทีเรียเนี่ยแล้วก็พ่นสีครับพ่นสีขาวมันก็จะสร้างวอลลุ่มที่น่าสนใจขึ้นไปอีกจากในบ้านจากสเกล 2.9 อย่างเงี้ยอาจจะขึ้นไปอีกนิดนึงเกิดเป็นเส้นโค้งที่สวยงามแล้วก็จะพันไปจนถึงห้องกินข้าวเลยเพื่อให้รู้สึกเหมือนเป็นสเปซเดียวกันแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออยู่ที่ผนังฮะตอนแรกเนี่ยบ้านยังเป็นผนังเหลี่ยมอยู่ฮะแต่ว่าเรา explore ว่าตอนแรกเราเจอปัญหาผนังมันล้มแล้วก็เหมือนบางทีช่างก่อไม่ตรงเบี้ยวแล้วเอาเฟอร์เข้าไม่ได้หรือบางทีเอาวงกบเข้าแล้วมันเบี้ยวอย่างเงี้ยครับเราก็เลยลองเอาลูกหมูปาดแล้วก็ทำให้มันมนเพราะตอนนั้นลูกก็เด็กลูกเล็กด้วยแล้วก็เขาก็จะวิ่งเยอะคือเราว่าดีเทลนี้ดีสุดท้ายก็เลยปาดหมดทั้งบ้านเลยฮะจะเห็นว่ามันจะมีมุมโค้งๆตามผนังพวกนี้มาทีหลังก็เป็นการ explore ไปตอนที่ทำครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นคือส่วนของผนังที่มีการทำสีแบบเป็นสีพิเศษนะฮะใช่ฮะเป็นผนังฉาบพิเศษครับแล้วก็คล้ายๆ texture แต่ว่าอันนี้จะเห็นคล้ายๆเขาเรียกว่าเหมือนตัวที่เขาใช้พวกผงหินอ่อนบดนะครับมาผสมกับสีแล้วฉาบครับคือเราอยากให้ขอบของบ้านตรงนี้เนี่ยมันรู้สึกว่าเป็นเรื่องเดียวกันแล้วก็ไหลไปข้างนอกคือด้านนอกเป็นอิฐฉะนั้นเราจะรู้สึกเหมือนอยู่ข้างนอกข้างในแบบว่าสเปซเหมือนขยายไปด้วยนิดหน่อยครับเราก็จะเห็นว่ามันเหมือนเชื่อมต่อกันเลยนะฮะจากด้านหน้านี้ต่อมาแล้วก็ลึกไปถึงข้างในเลยแล้วก็ตรงที่จอดรถก็เหมือนความจริงเขาก็จะอ้อมเหมือนอ้อมอยู่ตรงขอบบ้านใช่ครับโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้เราให้ป๊อปพาไปดูด้านในต่อครับ
ป๊อบก็พามามุม dining กับ pantry นะครับในส่วนของ dining เองก็ยังคงเห็นว่า mood and tone จะเชื่อมโยงต่อเนื่องกันมาใช่ครับแล้วก็โต๊ะก็จะเป็นโต๊ะไม้แต่ไม้นี่จะเข้มหน่อยนะก็ให้มันมี variety ของสีนิดนึงครับมุม dining เองเนี่ยก็จะมีเป็นชั้นวางของนะครับแล้วก็ฝั่งขวานี้ตรงนี้ก็คือทำเป็นเหมือนที่นั่งได้ด้วยใช่ไหมครับใช่ครับมีเพื่อนๆบางทีอยากนั่งแบบว่าสบายๆมุมแบบไม่เกรงๆมากก็จะเป็นตรงโซนนั้นครับผมครับพอมองไปที่พื้นนะครับวิธีการปูพื้นเหมือนมันจะสลับทางกันใช่ไหมครับใช่ครับเพราะว่าคือให้มันเหมือนมีความรู้สึกของการเปลี่ยนผ่านพื้นที่นิดหน่อยจากพื้นที่ living หลักแล้วก็มาเป็นตัว multi purpose ตรงนี้แล้วก็จะเป็นโซนกินข้าวโซนกินข้าวนี่พื้นก็จะไหลไปจนถึงหน้าประตูครัวไทยเลยการเรียงฟังก์ชันก็จะแบบเรียงจากครัวไทยนะฮะแล้วก็จะมีห้องน้ำแขกครัวฝรั่งแล้วก็เป็นพื้นที่กินข้าวก็เวลาใช้พื้นที่ก็จะสะดวกครับสำหรับแขกที่มาครับผมสมมติเบสก็เดินใช่เขาก็จะเดินเสิร์ฟอาหารมาทางนี้ได้สะดวกเลยครับแล้วก็พอต่อเนื่องมาถึงครัวฝรั่งเนี่ยครับทำไมเลือกเป็นโทนสีขาวแบบนี้นะฮะคือความจริงอยากจะให้มันเหมือนดูดสีขาวจากพื้นที่ของตัวบ้านเข้ามาบ้างนะเพราะว่าเราจะใช้พื้นที่ตรงนี้จะเป็นสีส้มกับอิฐเยอะแล้วคือมันต้องจะหลบมุมเข้ามาเราก็อยากให้พื้นที่นี้มันมีความขาวสว่างก็ช่วยได้ครับดูน่าใช้ครับถ้ามันสว่างหน่อยแล้วปกติก็คือใช้งานมากน้อยแค่ไหนครับมีทำเบเกอรี่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นแฟนกับลูกใช้คือลูกเขาจะบางทีจะชอบว่างๆเขาจะทำอะไรกับแฟนเล่นตรงนี้หรือว่าบางทีทำอาหารกันเองจะใช้ตรงนี้เป็นหลักแบบอาหารที่ไม่ได้มีกลิ่นมากกับอีกอันหนึ่งก็ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนที่เก็บของซึ่งมันจะปนๆหน่อยเพราะว่าพื้นที่เรามัลติใช่ไหมครับทางนี้มันจะเป็นเหมือนเก็บของลูกด้วยส่วนตรงนี้ใช่ของเขาลองเปิดดูได้ไหมได้อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บส่วนใหญ่จะเป็นของเล่นลูกหมดเลยครับผมตอนแรกนึกว่ามีแค่มุมนั้นจริงๆก็ขยายความจริงมันจะหลบอยู่ตามตู้ในระดับเลเวลล่างๆเนี่ยเขาก็จะหยิบเล่นได้สะดวกครับก็คือที่เห็นว่าบ้านคลีนนี่ก็คือปกติก็อยู่ในสภาพนี้อยู่แล้วก็อยู่ครับวันนี้อันนี้แค่เก็บพวกงานศิลปะลูกเขาชอบทำนู่นทำนี่ระหว่างวันเคลียร์ออกนิดหน่อยนะแต่ส่วนใหญ่ก็ของไม่ค่อยเยอะครับเพราะว่าเราจะมีตู้หลบอยู่ตามมุมต่างๆค่อนข้างเยอะก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ก็ยังเน้นย้ำว่าการมี storage มันก็ช่วยทำให้บ้านมันเป็นระเบียบมากขึ้นใช่ครับใช่เมื่อกี้ตอนที่มาเดินดูก่อนที่จะถ่ายทำป๊อปก็บอกว่ามีมุมตรงเนี้ยที่มองไปแล้วก็เป็นมุมหนึ่งที่มันเห็นภาพรวมของว่า space มันใช้ประโยชน์ยังไงครับก็จะเห็นความต่อเนื่องของ space ทั้ง volume ช่องแสงต่างๆมันดูเป็นบ้านที่เรารู้สึกถึงการเชื่อมโยงในนอกได้ดีนะครับแล้วก็ space มันดูมีความ flow ครับถือว่าเป็นมุมหนึ่งที่สวยเลยครับแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเราให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ของคนในบ้านหรือความเป็น common area พี่รู้สึกถึงความอบอุ่นบางอย่างถึงแม้ตอนนี้เรายังไม่เห็นมีคนอยู่ก็ตามนะใช่ครับคือตอนที่ทำดีไซน์บ้านเนี่ย common space เป็นส่วนสำคัญก่อนครับผมครับโอเคฮะทีนี้มีอีกจุดหนึ่งที่อยากให้ป๊อปเล่าให้ฟังก็คือพอเรามองไปเนี่ยเราจะเห็นดีเทลของช่องแสงที่เหมือนคล้ายๆกับมันซ่อนอยู่ใช่ครับทั้งในแนวตั้งในผนังตรงนี้นะครับหรืออย่างบางทีเป็นเหมือนสกายไลท์ที่ลงมาไอ้ตรงพวกนี้มันถูกคิดมายังไงบ้างครับคือความจริงมีทั้งเรื่องของเทคนิคการออกแบบด้วยว่าในการเข้ามุมต่างๆเนี่ยเราไม่อยากให้เกิดการดาร์คคอร์เนอร์หรือมุมอับอะครับถ้าเรากรีดเป็นช่องแสงเนี่ยมันจะทำให้เกิดความเชื่อมกันที่สวยงามของผนัง2ผนังได้แล้วก็ตัวหน้าต่างพวกนี้ครับจะเป็นหน้าต่างที่เราแอบใช้ในการระบายอากาศเราสามารถเปิดได้หลายๆช่วงแต่ไม่ได้เปิดทั้งหมดนะบางทีเราอยากจะระบายโซนนี้เราก็เปิดหน้าต่างด้านนี้ด้านกินข้าวถ้าอยากจะระบายทางส่วนห้องนั่งเล่นตรงนี้ก็เปิดโซนนั้นได้ครับก็คือจะดีไซน์เป็นเหมือนหน้าต่างสูงๆพร้อมๆเลยนะครับมีเหมือนเป็นมุ้งจีบชั้นนึงด้วยนะครับแล้วก็การที่มีสกายไลท์ที่มันอยู่ด้านบนเนี่ยก็ทำให้ผนัง2ฝั่งนี้มันได้แสงเราอยากเน้นให้ความรู้สึกในสเปซมันจะรู้สึกเป็นธรรมชาติขึ้นเพราะแสงแหล่งของแสงมาจากด้านทิศที่สูงหน่อยแล้วก็ฉาบลงบนวัสดุตัวที่มี texture หน่อยในบ้านมันก็จะเน้นมิติของวัสดุนั้นได้ดีขึ้นจะเห็นว่าแสงเนี่ยจะเอาลงมา
ในส่วนที่เป็นอิฐซะส่วนใหญ่เพราะอิฐจะมี texture ที่ดูสวยอะครับดูมุนตาครับจริงๆพอพูดเรื่องวัสดุกับ texture เนี่ยมีคุยกับป๊อปอยู่เหมือนกันว่าบ้านหลังนี้วัสดุเกือบทุกอย่างคือเราจะไม่มีการเคลือบเลยใช่ไหมใช่แนวคิดมาจากว่าบางทีตัวสารเคลือบเนี่ยมันมีการเสื่อมอายุเนาะครับแล้วบางทีก็จะลอกเป็นฟิล์มหรือด้วยบางทีตัววัสดุเขาเนี่ยมันสวยงามตามธรรมชาติอยู่แล้ววัสดุที่สวยจริงๆเนี่ยบางทีถ้าเกิดการเสื่อมของเกิดอายุก็ยิ่งสวยจะเห็นมิติของการใช้แต่ว่าบางทีเราไปเคลือบมันเนี่ยมันทำให้ไม่สามารถแสดงสภาวะนั้นได้เวลาเราใช้งานเป็นนานๆตัวกลายเป็นว่าตัวสารฟิล์มมันเกิดการลอกเกิดการรับพอเราได้ทำบ้านตัวเองเราก็ได้มีโอกาสคุยกับคนทำสารเคลือบที่ซึมผิวฮะก็มันทำให้หนึ่งคือตัวผิวมีความกันน้ำแต่ว่ายังเป็นผิวเดิมอยู่เพราะว่าตัวสารนั้นซึมลงไปแล้วก็เลยเอามาใช้กับทุกวัสดุในบ้านเลยตั้งแต่อิฐไม้แล้วก็พวกทรายล้างหรือหินหน้าบ้านอย่างเงี้ยครับก็จะใช้วัสดุตัวนี้ทดลองใช้ครับคือเป็นลักษณะของการเคลือบเหมือนกันแต่ว่ามันจะซึมลงไปฮะไม่เป็นนาโนแล้วก็ลงไปโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้ก็ให้ป๊อปพาไปดูชั้น2ต่อครับเราก็จะขึ้นไปที่ชั้น2นะครับใช่ครับซึ่งจริงๆบันไดเนี่ยมันก็คืออยู่กลางบ้านเลยนะฮะใช่แล้วก็อย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือข้างบนอาจจะมีสกายไลท์ใช่แล้วแสงมันก็จะเปลี่ยนไปตามแต่ละช่วงเวลาใช่ครับเมื่อกี้ตอนเราเข้ามาพี่ยังเห็นมันอยู่กลางบ้านเลยครับผมตอนนี้เริ่มขยับมาทางบันไดนี่แล้วใช่ฮะคือแสงก็จะเปลี่ยนไปในระหว่างวันครับแล้วก็จริงๆพอขึ้นมาปุ๊บเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าชั้น2ชั้น3เนี่ยจะเป็นลักษณะแปลนแบบเหมือนเป็นกึ่งเกือบจะวนเป็นโดนัทเลยเป็นโดนัทครับก็เป็น2ทาวเวอร์ของผมกับน้องอย่างส่วนของโถงบันไดนี่อาจจะให้ลงดีเทลเรื่องของการออกแบบนิดนึงได้ไหมอย่างพวกกันตกหรือว่าอย่างตัวพื้นนี่ครับได้ครับได้ก็พื้นนี่จะเป็นตัวไม้จริงฮะไม้สักนะฮะแล้วก็ราวเหมือนกันราวนี่ก็จะดีไซน์จากการจับของมือเนี่ยครับอันนี้ก็คอสตอมเองแล้วก็ตัวราวอันนี้จะใช้ตัวเหล็กเจาะนะฮะเจาะเป็นรูเนี่ยเพื่อให้เกิดการระบายของลมในบ้านได้ดีครับแล้วก็อันนี้ก็บางทีลูกก็จะมาจับราวตรงเนี้ยก็อันนี้ไม่ได้คิดไว้ก่อนแต่ว่าเป็นระดับที่แต่ว่าก็พอดีครับแต่ลูกก็จับพอดีส่วนของด้านหลังตรงผนังอันนี้ก็ยังเป็นอิฐที่เชื่อมต่อมานะครับใช่ครับใช่แผงนี้จะเป็นแผงใหญ่ขึ้นไปเลยครับก็เกาะยากหน่อยส่วนนี้ก็จะเป็นห้องกินข้าวของน้องชายส่วนนั้นก็จะเป็นส่วนห้องนอนครับผมคือผนังฝั่งนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามันเหมือนเป็นส่วนของหน้าต่างหรือช่องเปิดใช่ครับที่มองเข้ามาใช่ครับเขาก็จะเห็นวิวตรง common space เหมือนกันครับผมครับดังนั้นปล่องตรงกลางตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าป๊อปจะทำให้ทุกอย่างมันเปิดเชื่อมโยงมองเห็นได้เกือบหมดเลยนะครับใช่ครับแล้วก็จริงๆบ้านหลังนี้มีการติดตั้งระบบแลกเปลี่ยนอากาศด้วยใช่ไหมใช่ครับใช่ก็พอมันเป็นบ้านเราเองเราก็มีทดลองหลายอย่างคุณแก๊ปก็จะเห็นว่าด้านบนจะมีอยู่2ระบบนะฮะนอกจากแอร์จะมีระบบที่ดึงความร้อนออกตรงจุดสูงสุดของตัวอาคารนะฮะก็เราใช้ประโยชน์จากที่เราเป็นวอลลุ่มสูงเนี่ยเราคิดว่าอากาศร้อนคงจะลอยตัวอยู่จุดสูงสุดฉะนั้นเราจะติดเป็นลักษณะคล้ายๆกับพัดลมที่ทำงานด้วยโซลาร์เซลล์ฮะพอมีแสงเนี่ยมันจะทำงานแล้วก็จะเกิดการระบายระหว่างวันขึ้นเองมันก็จะดูดออกไปข้างนอกใช่ครับแล้วก็กลมๆ2ตัวด้านบนตรงนี้จะเป็น fresh air ครับทำงานร่วมกันกับระบบของชั้น2ถ้ามีการเปิดชั้น2บางทีเขาจะช่วยเติมอากาศเข้ามาฟอกอากาศแล้วเติมเข้ามาแล้วก็ดูดออกเหมือนกันครับผมก็ช่วยได้เยอะฮะก็ความจริงจะไม่ค่อยรู้สึกร้อนเลยครับถ้าคุณแก๊ปอยู่ในวอลลุ่มสเปซตรงนี้จะรู้สึกแล้วเรารู้สึกเหมือนมีลมผ่านตัวนิดๆผิวเพราะอากาศมันเคลื่อนตลอดครับเพราะจริงตอนแรกก็รู้สึกกันว่าพอมันเป็นวอลลุ่มสูงขนาดนี้แล้วเนี่ยถ้าเราไม่ได้เปิดแอร์อยู่การใช้ชีวิตในบ้านจะร้อนมากไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความจริงอากาศบริเวณชั้น3เราจะเคลื่อนตัวตลอดแล้วมันจะดึงให้เกิดการหมุนเวียนนะฮะเพราะเราดีไซน์อย่างนั้นมาก็เป็นที่มาของพวกดีเทลของพวกเรากันตกหรืออะไรพวกนี้ด้วยคือเราอยากให้อากาศมันหมุนเวียนมากที่สุดครับโอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น2ครับได้ครับ
ที่ชั้น2แล้วนะครับครับผมตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของคอริดอร์นะครับแล้วก็พอมองไปเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่มีเกริ่นว่าลักษณะมันจะเป็นเหมือนโดนัทเลยใช่ครับแต่ให้ป๊อปเล่าให้ฟังนิดนึงว่าแบ่งแยกพื้นที่ space เป็นยังไงบ้างครับก็มันจะมีบ้านนี้ก็จะขึ้นมาจะเป็น2วิงชั้น2กับชั้น3ครับของน้องก็จะอยู่ทางด้านนี้ครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นด้านวิงของผมfamily ผมก็มีลูกคนเดียวครับก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กันตรงพื้นที่ตรงนี้ฮะจะเป็นโซนที่เป็น private living ของพวกเราพ่อแม่ลูกก็จะใช้อยู่แค่นี้เลยฮะครบฟังก์ชันครบเลยครับซึ่งบันไดก็จะต้องขึ้นจากภายในวิงของตัวเองเท่านั้นนะใช่ภายในวิงของตัวเองก็คือของน้องก็จะมีบันไดวนขึ้นไปครับจริงๆสเปซของบ๊อบเองก็คือจะเป็นเหมือนตัว U อย่างนี้นะใช่ตัว U ครับส่วนของน้องก็จะเป็นก้อนที่ใหญ่ๆหน่อยแล้วก็ตรงนี้จะเห็นว่ามีการดีไซน์เป็นประตูบานเลื่อนแล้วก็จะมีม่านด้วยใช่ไหมใช่ครับเพราะว่าคือความจริงคือเราดีไซน์การเชื่อมอย่างเดียวไม่ได้มันจะมีพาร์ทที่เป็น private ครับทีนี้จากชั้น2ขึ้นมาเนี่ยมันจะเริ่มมีความที่ต้องมีการเปลี่ยนโหมดเป็น private บ้างในช่วงกลางคืนเวลาเราอยู่กันเองนะครับเราก็จะปิดช่วงนี้ได้ครับผมอันนี้ก็คือเราสามารถจะปิดม่านมีม่านให้ปิดนี่นะพอปิดม่านเสร็จปุ๊บเราก็จะกั้นตัวกระจกครับตรงนี้ก็จะปิดได้เหมือนกันด้านนี้ครับใช่ฮะครับแล้วก็ถ้าเชื่อมต่อมาฝั่งนี้จะเห็นว่ามีเป็นชั้นหนังสือนะครับใช่แล้วก็มีที่นั่งด้วยมุมนี้เหมือนเป็นมุมแบบห้องสมุดห้องหนังสือใช่เป็นห้องสมุดห้องหนังสือแล้วก็เอาไว้เก็บพวกของโมเมนต์ของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นตอนนี้จะเป็นของลูกซะส่วนใหญ่เพราะของลูกก็จะแบบกิจกรรมเยอะบางทีทำนู้นทำนี้ระหว่างวันก็จะชอบประดิษฐ์นู่นประดิษฐ์เนี่ยก็จะเอามาวางดิสเพลย์ไว้เขาเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆก็เหมือนกับคล้ายๆกับว่าส่วนหนึ่งถ้าเรามองว่ามันเป็นคอริดอร์หรือเป็น transition space ก็ได้เป็น transition แต่เราก็เพิ่มฟังก์ชันให้ใช่จริงๆทั้งชั้น2ชั้น3เลยมันก็จะเป็นลักษณะเดียวกันใช่ไหมครับใช่ครับฟีลเหมือนเป็น gallery space อะไรแบบนี้ใช่ครับใช่เป็นเหมือน gallery space มากกว่าแล้วก็ค่อยๆเติมไปในช่วงที่เราใช้ชีวิตในบ้านไปเรื่อยๆครับมันก็จะมีอะไรที่เราอยากจะวางดิสเพลย์ความทรงจำอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ที่ด้านล่างเนี่ยครับมันจะมีสเกลของพื้นที่ที่เก็บหนังสือเด็กที่สเกลจะตรงกับเด็กไปที่กำลังอ่านนิทานคืออยากให้เขาเหมือนรู้สึกผูกพันกับหนังสือแล้วมีอินสไปร์เล็กๆที่จะหยิบจับง่ายๆโอเคครับแล้วก็จากตรงนี้ที่บอกว่ามันเป็นตัวอยู่นะครับซึ่งเดี๋ยวจะให้ป๊อปพาไปดูในส่วนของห้องทำงานก่อนได้ครับได้เลยครับโอเคครับก็มาที่ห้องทำงานของป๊อปนะครับบนชั้น2ซึ่งเมื่อกี้อย่างที่เราบอกว่าพอมันเป็นตัว U เนี่ยระหว่างที่ทำงานอยู่ถ้ามองย้อนกลับไปก็จะเป็นส่วน Family ครับยังเห็นบ้างแต่ว่าบางทีถ้าต้องการสมาธิเราก็จะปิดม่านปิดประตูได้ครับแต่ส่วนใหญ่ก็ลูกก็จะมาตามไม่ค่อยได้การได้งานเท่าไหร่ไม่ค่อยได้งานเท่าไหร่ใช่เพราะว่าดูอย่างตอนแรกคิดว่าจะแบบมีหนังสือเด็กดีๆวางอันนี้ก็ไปหมดแล้วครับผสมกับงานลูกด้วยส่วนใหญ่ของลูกหมดเลยหรืออย่างตรงนี้ก็คือมุมเปียโนของลูกใช่ไหมใช่ครับคือบางทีสเปซที่บ้านจะเหลื่อมๆกันอยู่ที่เคยบอกซอฟต์บอร์เดอรี่นะที่บอกแกว่าความจริงฟังก์ชันในบ้านบางครั้งก็อาจจะไม่ต้องการห้องแบบเป็นห้องเฉพาะทางเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหลื่อมๆกันเพราะว่าเวลาบางทีมันใช้ไม่เท่ากันจริงครับแต่ผมก็สังเกตเห็นว่าส่วนหนึ่งเวลาที่เข้ามาอยู่ในบ้านป๊อปเนี่ยบ้านมันมองทะลุเห็นกันได้ในหลายๆส่วนเลยนะครับอย่างนี้ผมมองขึ้นชั้น3มองลงไปชั้น1อะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นบ้านที่เหมือนกับว่าค่อนข้างที่จะเปิดเข้าหากันแล้วก็พร้อมที่จะแบบมีปฏิสัมพันธ์กันได้ชัดเจนใช่เพราะว่าไอตัวปล่องมันทำหน้าที่เหมือน common space แหละก็เชื่อมลงไปหน่อยครับทีนี้ในส่วนของห้องทำงานนะครับการตกแต่งเป็นยังไงบ้างถ้าอันนี้เราอยากจะทำเป็นฝ้าโค้งของตอนแรกจะเห็นก็ใช้ฝ้ายิปซัมธรรมดาแล้วก็แค่ดัดโค้งขึ้นไปให้เกิดความซอฟต์ในห้องความจริงห้องนี้จะดีไซน์อยู่คู่กับระเบียงเลยซึ่งประตูตัวนี้ความจริงมันซ่อนหายไปได้เลยหายไปกับผนังได้อย่างนี้นะครับก็สเปซก็จะไหลออกไปที่ระเบียงได้ครับซึ่งมันก็จะเป็นระเบียงที่เชื่อมต่อกับทางน้องด้วยครับของน้องด้วยใช่ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนระเบียงกิจกรรมซึ่งส่วนใหญ่จะใช้ตอนช่วงปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับออกมาดูพลุเพราะว่าพลุจะจุดจากตัวแม่น้ำตรงฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาครับก็คือทิศนี้ชัดเจนเลยใช่พลุก็จะขึ้นตรงนี้ฮะก็จะดูพลุดูอะไรครับเวลามาเคาน์ดาวน์กันนะครับ
แล้วก็ระเบียงก็มีพืชผักสวนครัวด้วยใช่ไหมใช่ครับตรงนี้ก็จะมีพวกสวนครัวของคุณพ่อเขาชอบปลูกผักแล้วก็จะใช้ลงไปทำที่ครัวไทยบ้างบางส่วนครับผมก็จะเน้นย้ำอีกทีนึงว่าอย่างมุมนี้เองพอเรามองจากระเบียงไปก็คือจะเป็นถนนเมนใช่ครับเป็นแกนที่รถวิ่งเข้าออกใช่ครับแล้วก็จะมีต้นไม้2-3 ต้นเนี่ยสอดขึ้นมาอันนี้คือเป็นต้นอะไรฮะอันนี้ต้นชงโคครับผมแล้วก็อันนั้นลีลาวดีใช่ไหมฮะใช่ครับอันนี้ลีลาวดีของเพื่อนบ้านของคุณนะแต่เหมือนอยู่แบบเลเยอร์เดียวกันครับเราจะใช้วิธีอย่างเงี้ยครับใช้พึ่งพาสวนเพื่อนบ้านด้วยส่วนนี้ตรงนี้มีดีเทลนิดนึงนะครับอย่างพื้นเนี่ยก็จะเห็นว่ามีส่วนที่เป็นพื้นไม้เอนจิเนียร์ใช่ไหมครับใช่แต่ว่าพอตรงเป็นหินแล้วขอบนี้เป็นหินนะครับเพื่อจะให้มันรับความชื้นนะฮะไม้เอนจิเนียร์เขาจะไวต่อความชื้นฉะนั้นเราก็จะเบรกด้วยหินแล้วก็เวลารับแรงกระแทกหรือเวลาขนย้ายอะไรอย่างเงี้ยครับก็ช่วยได้เยอะโอเคครับงั้นเดี๋ยวจากตรงนี้เนี่ยเราจะวนกลับไปที่ตรงมุม Family อีกทีนึงนะครับเพราะว่าถ้าจะขึ้นชั้น3ก็ต้องขึ้นที่บันไดภายในใช่ครับโอเคครับเดี๋ยวให้ป๊อปพาไปครับได้ครับชอบที่เวลาเดินโดยรอบแล้วมันก็เห็นทะลุไปหมดเลยนะฮะใช่ครับสกายไลน์ก็ไม่ได้คือใช้พื้นที่ประมาณสัก 10-20% ของหลังคาคือตัวกระจกจะเป็น Double OE ก็คือจะเป็นกระจก2ชั้นครับแล้วก็มีฟิล์มพิเศษตรงกลางจะเป็นการ์ดเฉยก็ไม่ร้อนครับไม่ร้อนเลยคือถ้าไปยืนรับแดดอยู่ตรงบันไดเนี่ยก็จะไม่รู้สึกถึงความร้อนเท่าไหร่เพราะว่าตัดความร้อนออกไปเยอะแล้วครับจริงๆก็คือกระจกที่ใช้ส่วนใหญ่ก็คือเราใช้เป็นโลอีเกือบหมดไหมครับหรือแค่ตรงสกายไลน์เดียวแล้วคนยิงโลอีจะแพงก็เราจะใช้เป็นสกายไลน์เป็นหลักแต่ส่วนพวกกระจกทั่วไปก็เป็นกระจกติดฟิล์มนะถ้าบานใหญ่ก็เป็นเทมเปอร์ครับผมครับตอนนี้ก็กลับมาที่มุม Family Room นะครับซึ่งจริงๆก็ถือว่าเป็นพื้นที่ของครอบครัวบ๊อบแล้วเล็กๆพ็อกเก็ตหน่อยใช่ครับจริงตัวนี้มันจะมีฟังก์ชันอะไรบ้างฮะก็ความจริงครบถ้วนเลยก็ตั้งแต่ living dining pantry แล้วก็มีห้องน้ำเล็กๆอยู่ข้างหลังแล้วก็อันนี้จะเป็นบันไดที่จะขึ้นไปชั้น3แล้วก็ออกแบบประหยัดพื้นที่ครับก็ซ่อนอยู่ข้างหลังด้านหลังเนี่ยจะเป็นห้องเก็บของใต้บันไดครับผมแสดงว่าจริงๆจะมองเหมือนมันเป็นยูนิตแบบดูเพล็กซ์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะที่ซ่อนอยู่ในบ้านทีนึงใช่แล้วก็พอเรากั้นปุ๊บมันก็จะทำงานเป็นเหมือนพื้นที่ส่วนตัวเลยในตอนเวลากลางคืนครับผมการตกแต่งตรงนี้ก็คือจะเห็นว่าฝ้ามันเริ่มสเกลมันเริ่มน้อยลงอีกก็จะเป็นประมาณ2.70 เมตรประมาณนี้ครับเพื่อให้รู้สึกตรงนี้วอลลุ่มมันโคซี่ขึ้นแต่ในขณะเดียวกันก็เริ่มจะเปิดสเกลขึ้นไปเพราะว่าด้านตรงขอบทั้งหมดมันจะเป็นโครงสร้างเหล็กครับที่เหมือนคานตัวนี้มันจะลดทอนรูปลงมาให้คานมันตื้นลงฉะนั้นมันจะเห็นวอลลุ่มตรงช่วงนี้นิดนึงที่เปิดสเกลขึ้นไปหาตัวช่องเปิดด้านโน้นให้มันดูโปร่งโล่งมากขึ้นครับจากมุมนี้เองถ้าเรามองไปเนี่ยก็จะเห็นตัวช่องเปิดที่สูงแล้วก็ใหญ่มากๆนะครับซึ่งก็คือช่องเปิดที่เราคุยกันตั้งแต่แรกเลยว่าเป็นหนึ่งในช่องเปิดที่มันก็เป็นแกนหลักเลยใช่ครับใช่แต่ก็เป็นมุมที่ผมว่ามันสดชื่นแล้วก็ดูร่มรื่นจริงนะครับมันเป็นต้นไม้แบบลึกๆเข้าไปเลยเป็นต้นไม้ของทุกคนมารวมกันครับโอเคนะครับงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น3กันต่อครับตอนนี้เรามาอยู่ใน Master Bedroom บนชั้น3แล้วนะครับถ้าเริ่มจากให้ป๊อปเล่าให้ฟังหนึ่งได้ไหมครับว่าชั้น3เนี่ยมีห้องอะไรบ้างครับชั้น3ก็พอเราขึ้นบันไดมาจะเป็นคอริดอร์อยู่ก่อนตรงกลางเราจะเห็นว่าตัวชั้นหนังสือเนี่ยมันก็จะต่อเนื่องขึ้นมาแล้วก็ด้านโน้นจะเป็นห้องนอนของลูกเราทำเตรียมไว้ครับปัจจุบันก็เป็นห้องเกสก่อนครับเผื่อคุณพ่อคุณแม่ของแฟนมาอะไรเงี้ยครับก็จะมานอนได้เหมือนกันช่วงนี้แล้วก็จะเป็นห้องกิจกรรมเขาครับจะมีพวกกลองพวกอะไรอยู่ข้างในก็จะขึ้นมาเล่นตรงนี้ได้ก่อนนอนเขาก็จะซ้อมกลองซ้อมอะไรครับห้องนั้นก็คือมีห้องน้ำในตัวเลยมีครับมีครบแล้วก็มีตู้เสื้อผ้ามีครบเลยแล้วก็ถ้ามองลงไปก็จะเห็นว่าเรายังเห็นปล่องอยู่แล้วก็จะมองออกไปเนี่ยเห็นตัววิวครับที่บอกทางทิศเหนือก็เห็นเป็นมุมกว้างไปเลยครับ
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนลูกหรือว่าห้องนอนมาสเตอร์เนี่ยการเจาะช่องมันก็จะเจาะแบบใหญ่ๆกว้างๆได้เลยนะฮะใช่ครับเพราะว่าคือพอมันเป็นคอร์ดแล้วเนี่ยเราเปิดใหญ่ได้ครับสำหรับในส่วนของ Master Bedroom นะครับการดีไซน์เป็นยังไงบ้างครับก็เอาจริงๆก็เน้นคือเราก็ทำห้องนอนเน้นนอนอย่างเดียวไม่ได้มีทีวีไม่ได้มีอะไรเตียงก็จะเป็น9ฟุตเลยก็ดีไซน์เองคุณแกน่าจะทราบดีเพราะว่าจำนวนลูกเท่ากันแล้วก็ลูกก็นอนกับเราเข้าใจนะใช่ลูกนอนกับเราแล้วเราก็จะถูกเนรเทศไปอยู่มุมเตียงแล้วปกติเด็กก็จะไม่นอนเด็กไม่นอนตรงๆเด็กจะนอนกิ้งใช่ไหมครับชั้นเตียงก็จะเป็นเตียง9ฟุตมาเอามาต่อครับใช่แต่ว่า layout ที่ทำก็คือเราวางให้ตัว closet แล้วก็ตัวห้องน้ำเนี่ยมันเชื่อมต่อกันเป็นมาถึงห้องนอนก่อนแล้วเป็น closet เป็นห้องน้ำครับเพราะว่าปกติห้องน้ำเราต้องเปิดหน้าต่างระบายอากาศแต่เราก็อยากจะให้มันเสียงไม่เข้ามาที่ห้องนอนเลยดังนั้นจะเห็นว่า layout ห้องนอนห้องนี้มันถูกล้อมด้วยบันไดใช่ไหมฮะที่เดินขึ้นมาแล้วก็ตัวห้องแต่งตัวกับห้องน้ำนั้นห้องนี้จะเงียบมากครับเพราะว่าคือความจริงถ้าคุณแก๊ปเห็นมันจะอยู่ใกล้ทางด่วนครับเสียงจะเข้าเยอะแต่ที่ตรงนี้ที่เราอยู่ก็ค่อนข้างเงียบนะใช่ครับอย่างตอนกลางคืนก็คือไม่ได้ยินอะไรเลยเพราะว่าตอนกลางคืนเราก็จะใช้ตรงนี้จะเป็นบานเลื่อนที่หนาหน่อยครับก็จะเลื่อนปิดตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็ห้องเนี้ยความจริงหน้าต่างจะไม่มีครับแต่ว่าเราจะใช้วิธีการระบายอากาศจากห้องเนี้ยออกมาทางประตูจะมีหน้าต่างระบายอากาศที่เป็นด้านซ่อนอยู่ด้านซ้ายตรงเนี้ยครับมุมนี้นะครับใช่ครับซึ่งความจริงเป็นดีไซน์เพื่อที่จะกันเสียงให้ได้มากที่สุดให้นอนสนิทนะครับใช่ครับแสดงว่าก็คือมีการคิดเรื่องการกันเสียงมาตั้งแต่แรกเลยใช่เพราะเราอยากเอาให้มันอยู่ในสุดเลยแล้วก็มีอะไรกั้นไว้เยอะๆใช่เพราะบางทีคือเพื่อนบ้านบางทีเขาจะเปิดเสียงเปิดเพลงด้วยเขาก็อยู่หลังหัวเตียงเราเลยใช่ผมก็เลยมีดีไซน์ป้องกันไว้ก่อนครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่เก็บของเล่นอีกแล้วครับกับพวกของที่แบบใช้ประจำส่วนใหญ่จะเป็นพวกของเล่นลูกกับพวกของที่เป็นของใช้ประจำที่อยากจะเก็บก็จะดีไซน์ซ่อนอยู่ตรงนี้หลังจากที่ดูบ้านเสร็จเรียบร้อยนะครับอยากจะถามป๊อปในมุมที่พอมันเป็นบ้านที่เราออกแบบเองป๊อปก็มีเล่าให้พี่ฟังว่ามันก็แตกต่างจากเวลาเราไปออกแบบบ้านให้ลูกค้าเหมือนกันนะครับก็แตกต่างแล้วแหละบางทีการทำบ้านลูกค้าเราต้องทำ presentation ที่เราต้องคิดกายภาพจากภายนอกให้ดูน่าดึงดูดน่าอะไรครับแต่ว่าผมว่าตัวบ้านเราจริงๆแล้วเนี่ยความจริงสเกลที่สำคัญสุดน่าจะเป็นเรื่องของอินทีเรียเรื่องของสเปซการใช้สอยครับว่ามันรับกับสภาพชีวิตจริงเรายังไงฉะนั้นเราก็จะคิดเหมือนคัสตอมไมซ์ไปทีละสเปซด้วยตัวเราเองโดยที่เราไม่ต้องพรีเซนต์เราก็จะคิดจากอินไซด์ออกไปมากกว่าเริ่มมองจากมุมต่างๆใช่จากเราใช้งานยังไงโมเมนต์คิดเป็นโมเมนต์เป็นประสบการณ์เนาะว่าคือประสบการณ์การใช้ผมว่าสำคัญงั้นแสดงว่าบ้านหลังนี้ในเรื่องของ exterior เนี่ยมันก็ถูกคิดที่หลังเลยหรือแม้กระทั่งใช่เพราะสุดท้าย exterior คือผลรวมของด้านในแล้วก็มันรีเฟล็กออกไปที่เนื้อข้างนอกเองโดยที่เราแบบก็ไม่ได้บังคับอะไรมากก็จะมีแต่ช่องเปิดด้านที่เหนือตัวเนี้ยที่คิดมาแต่แรกครับว่ามันควรจะอยู่ในจุดนี้เป็นหลักนอกจากนั้นถ้าเกิดว่าจะมีช่องเปิดอื่นๆที่มันไปส่งผลต่อรูปบ้านยังไงก็คือเกิดจากอินทีเรียหมดเลยใช่เกิดจากอินทีเรียแล้วก็ไปวางจังหวะให้เหมาะสมข้างนอกอีกสุดท้ายเพื่อว่าดู proportion โดยรวมอีกทีหนึ่งข้างนอกครับกับอีกเรื่องนึงที่อยากถามก็คือบ้านหลังนี้พอได้เข้ามาอยู่จริงๆฮะที่ดินมันคือ85ตารางวาแล้วก็พื้นที่ซอยเนี่ย600กว่าตารางเมตรใช่แต่พอเข้ามารู้สึกว่าหลายๆสเปซมันดูใหญ่ดูโปร่งอยู่สบายมากเลยครับซึ่งจริงส่วนหนึ่งเมื่อกี้มีคุยกับป๊อปว่ามันเกิดจากการดีไซน์เลยทั้งเรื่องของเกิดจากสเกลเกิดจากเรื่องสเกลใช่ dimension กับสเกลเพราะว่าความจริงอ่ะในครอบครัวหนึ่งถ้ามี 2-3 คนเนี่ยจะใช้พื้นที่ประมาณ200ตารางเมตรเป็นหลักคือตัวเราจะวนเวียนอยู่ในพื้นที่ต่อวันในพื้นที่200ตารางเมตรมากกว่าที่จะเป็น1,000ตารางเมตรหรืออันนี้คือเป็นตัวเลขที่หลังจากทำอะไรที่ลองคำนวณมาใช่ฮะลองคำนวณมาแล้วก็มีรีเสิร์ชด้วยที่พูดถึงเรื่องเหล่านี้เป็นหลักฉะนั้นในพื้นที่200เนี่ยคือเราพยายามไม่จำเป็นจะต้อง
ออกแบบพื้นที่ตัดขาดกันเป็นก้อนๆแล้วแบ่งเป็นstudy room ห้องเด็กห้องอะไรแต่บางครั้งเนี่ยมันเหลื่อมกันในเชิงเวลาได้และในการเหลื่อมของเวลานั้นนะบางทีมันมีโมเมนต์ที่เชื่อมกันได้ด้วยอย่างเช่นเวลาที่ลูก study ที่ยกตัวอย่างเรื่องเปียโนเรียนดนตรีอยู่เราฟังอยู่ข้างล่างเนี่ยมันเหลื่อมกันแต่เราก็ไม่ได้ทำงานตอนช่วงเวลานั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็มานั่งฟังเวลาทำงานเรากลับมาใช้พื้นที่ตัวด้านหลังตรงนี้ก็มันทำให้เวลาเราคิดเนี่ยถ้า200แล้วเราพยายามคิดว่าเราจะอยู่ยังไงมันจะพื้นที่ส่วนเกินมันจะน้อยครับครับเพราะบางทีมันจะมีพื้นที่ทิ้งอารมณ์พื้นที่เดินพื้นที่แจกพื้นที่อะไรพวกนี้บ้านก็พยายามไม่ได้มีพื้นที่ตรงนี้เยอะถ้าเรามีพื้นที่ในการเดินเราจะใส่ฟังก์ชันบางอย่างเข้าไปด้วยเลยแล้วก็ให้เป็นพื้นที่ใช้สอยบางอย่างหรือพื้นที่ที่เป็น transition space เราจะไม่ใหญ่มากส่วนใหญ่เราอยากจะให้การเข้าถึงเร็วหน่อยอย่างเห็นถ้าเปิดประตูบ้านเข้ามาก็เจอเลยเป็นแบบเจอโซฟาใช่เป็นเหมือนไม่ทางการมากถ้าเราไปแบ่งซีเควนซ์เยอะจะเป็นทางการมากแล้วมันจะเพิ่มพื้นที่เยอะครับโอเคอย่างที่ป๊อปบอกก็คือ2อย่างอาจจะเลือกที่จะล่นตัว transition space ออกไปก็ได้แล้วก็ถ้าเกิดมันต้องมีจริงๆก็เพิ่มฟังก์ชันให้มันใช่เพิ่มฟังก์ชันให้มันหรือมองการเหลื่อมของพื้นที่หน่อยว่ามันบางทีมันอยู่ด้วยกันได้ใช่มันอยู่ด้วยกันได้การเหลื่อมกันตรงนี้เนี่ยมันก็มีข้อดีตรงที่ว่าความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวมันดีขึ้นนะใช่ มันไม่ได้ตัดได้ใช้เวลาด้วยกันใช่ครับมันได้ใช้เวลาหรือมีการ experience กันในเชิงแบบความต่างวัยเนาะแบบบางทีเห็นคุณยายมากินข้าวลูกผมเห็นอย่างเงี้ยก็คือมันจะได้ตรงนี้ซึ่งเมื่อก่อนมันเป็นเรื่องปกติที่เกิดอะครับคือลูกครอบครัวขยายคุณแก๊ปก็อยู่มาใช่มันจะมีบางอย่างที่มันแชร์ลิงกันอยู่คือเราก็แค่อยากให้มันยังคงเซนส์ตรงนี้ไว้หน่อยคืออันนี้พูดถึงระดับของหมู่บ้านเลยนะแบบว่าจากที่ไล่เข้ามาจากทางหน้าบ้านแล้วมันรีแอคยังไงกับตัวหมู่บ้านจนถึงสเปซข้างในก็ความจริงแนวคิดเดียวกันครับผม